ก็ขอกราบสวัสดีครับทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่เกมหาตัวมาไปกันอีกแล้วนะครับวู้ฮู้ซึ่งวันนี้พวกเราจะมาเล่นนะครับผมเราจะฆ่าคนได้นะครับพวกเราเป็นตัวมนุษย์มาปะจะพูดว่ายังไงดีแบบนี้ดีกว่าข้ามอนน้องน่าจะเอาแบบนี้ก็ได้เนาะข้ามอนแค่นี้no ข้ามอนเพิ่งเริ่มแรกเองเนี่ยนะตายแล้วชิคmy god ออกดีกว่าโอเคฮะท่านผู้ชมครับก็ต้องรอนะครับท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมครับผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมสามหมาทำไมมันชอบเลือกผิดถูกวะคือว่าเราก็ต้องยิงหมาป่านะครับผมท่านผู้ชมนะฮะใครยิงใครวะหนูจะไม่เป็นไม่กว่าว่ายังไงนี่ก็คือว่าไม่เลือกใครสักคือคนหนึ่งใช่ไหมเชื่อ8ไหมคะกูบอกเลยนะว่าไม่จะเอาจริงๆวะอย่าแค่ทำไมต้องลงเรื่องนี้วันนี้นี่ไงจะสไนแล้วฆ่าสไนได้แล้วเว้ยป้องกันนี้ก่อนป้องกันก่อนเฮ้ยชิปปิงไงวิกวนตีนไหมเก่งเนาะนี่ทุกคนพูดจริงๆนะว่าหมาจะฆ่าเราใช่เราป้องกันเธออยู่ขอบคุณกาโอเคขอบคุณโอเคไม่เป็นไรพอห้ามเขียนเด็ดขาดไม่งั้นรักการที่สุด ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ลองดูดิยังไงผมเป็นกอกาดใช่ไหมใช่กาดใช่ไหมวะเห็นเขาพูดแบบนี้ก็เลยน่าจะเป็นกาดโอเคเราเป็นกาดอีกแล้วแต่ไม่รู้เพราะเราต้องป้องกันใครนะเราป้องกันนี้ก่อนดิหมาน่าจะฆ่านี่เนี่ย12ใช่เปล่าก็ไม่รู้โอ้โหไม่ท่านผู้ชมครับผมเป็นหมาป่าอันนี้บอกว่าเป็นกาใช่ไหมตานี้เป็นหมาป่าแล้วฆ่ามันคนแรกไม่ได้หรอกนะเนี่ยจะฆ่าอุ้ยตายชิปเป่งไง3 คนต่างไม่รู้ คนละคนเลยผมเลือก14เลือก12 3เลือก19กูหมาโอเคอย่าเลือกมั่วเขาบอกแล้วว่าอย่าเลือกมั่วถ้ามันกัดใครเราว่า13 คนอย่าบอกนะ
เร็วหน่อยจะพูดเนี่ยขอไปสู่สุคติแล้วกันนะครับบ๊ายบายทุกคนสุคติแล้วนะสู่สุคติแล้วทุกคนกูพูดยังไม่ทันกลับคำเดี๋ยวกูพูดหรือเปล่าเนี่ยไม่เรียนแมวไม่พูดอ่ะขอบคุณมากเลยนะแต่อันนี้มันบอกว่าเฮิร์ตโดนสไนยิงก้าวน่าสงสารมากกว่าเรานี่โคตรร้อยเลยขอตัดท่านผู้ชมครับเกมนี้มันก่อนไร้ความน้ำใจมากเลยนะครับก็คือว่ามันจะทำให้ทุกคนหัวร้อนได้นะครับที่เพื่อนมาแบบว่าเพื่อนมาบอกว่าพวกเราเป็นหมาบางคนก็สายมั่วนะฮะ13หมาฮะ13หมาโอ้โหมันบอกว่าคำหยาบด้วย17คน17เข้าต้องเรียกว่าเฮิร์ตไม่ใช่หัดกูตกคนไทยกูตกไทยอะกูตกไทยมีความว่าไงวะ17นี่กดเลยอ้าวไม่ต้องกดแล้วล่ะไม่ตายก็ยังดีขอบคุณนะครับสไนป์เย็ดเท่เอาเดี๋ยว1กูหมา9 เฮิร์ตแต่ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีนั่นแหละเนาะ7แม่งสี่ตัวตลก17 คนจะบอกยังไงดีบอกเก้ายังไงดีนี่นะครับอันนี้ก็คือตาสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมเล่นแมวน้อยเฮ้ยมันจะไปไหนยังไม่ได้ไปไหนเลยเราก็ต้องช่วยคนให้เยอะให้ได้นะครับอย่ามาด่าดิขาดเลย8 ซอมนี่ซอมบี้ใช่ไหมมันบอกยังไงนะใช่กินนะอะไรนะมันบอกว่ายังไงนะมันบอกว่ากิน8 ซอมแบบ8 ซอมไม่ต้องซอมไม่ต้องบอกแล้วนะจะบอกให้นะว่าจัดไรโอเคครับขอตัดคลิปก่อนนะครับตอนนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมเล่นจะบอกยังไงดีเนี่ยทุกคนเรื่องหน่อยดิอันไหนก็ได้ที่ขอให้เธอเรื่องหน่อยดิโอเคเลือกแล้วนะโอเคเริ่มเลยเฮ้ยขอบอยตายเลยแต่ถ้าแบบว่าเล่นเป็นพี่น้องนี่มันคงจะได้อยู่หรอกนะเฮ้ยหนูผิดไปแล้วเดี๋ยวเฮ้ยหนูผิดไปแล้ว
แล้วผิดยังไงวะผมหนูผิดไปแล้วหนูชิบหายฉันเสียใจที่ฉันชอบทำผิดไปทีท่านผู้ชมครับพวกเรารู้แล้วท่านผู้ชมครับพวกเรารู้แล้วนะครับว่ามาป่าแล้วสกินเฮ้ยเจอ2เฮ้ยแต่ว่ากลัวว่าต้องกลัวแล้วล่ะเลิกเลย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 โอ้โห14นี้ทรยศ12โอ้โหเกมนี้มันก็หลอยดิเดี๋ยวพวกเราก็ต้องไปหาหมาป่านะฮะโอเคแล้วใครต่อที่ใครจะอันนั้นเนี่ยเอา10ใช่ไหมโอเคได้เลย10ไอ้สไนป์แล้วแค่2คนสุดท้ายแล้วนะครับที่เป็นให้พวกเราต้องฆ่าสไนป์ก่อนดีไหมเนี่ยสไนป์มันก็เป็นคนชั่วมากนะฮะโอ้โหสร้างลมสดก่อนดีกว่าสร้างลมศพก่อนดีกว่าเพื่อจะให้มันดูง่ายๆหน่อยทำไมมันบอกเป็นนี้สร้างโรงศพเอาไว้เลยโอเคเพื่อนเริ่มเลยพอเจอสไนป์แล้วคนแรกใช่ไหมสไนป์10สไนป์ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวแค่นี้แค่อันเดียวแล้วโอเคเริ่มเอาเลยหมาโอ้ยแบบนี้ใครจะขอบคุณนะหมอแบบนี้คงจะไม่จบง่ายๆแน่นอนจบง่ายด้วยล่ะว้าวพวกเราชนะแล้วครับยิปแค่เป็นยังไงบ้างครับค่อยพูดกันทีหลังดีกว่าเนาะเป็นยังไงบ้างครับเกมนี้ก็เกมผ่อนคลายหน่อยนะครับแต่บางทีมันก็หัวร้อนหน่อย ที่เพื่อนกล่าวหาเราเป็นหมาป่านะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายยูฮู